พระกฐิลวนิยะเลวตาเถระน้องชายคนเล็กของพระสารีบุตรพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกขุทกนิกายคาถาธรรมบทข้อ17พระกฐิลวนิยตาเถระบรรพชาขณะอายุ7 ขวบไปอยู่ในป่าสแกบรรลุพระอรหันต์พระสารีบุตรออกบวชแล้วต่อมาน้องสาว3 คนคือจาลาอุปจาราศรีสุปจาราก็ออกบวชเป็นภิกษุณีน้องชาย2 คนคือจุนทาและอุปเสนาก็ออกบวชเป็นภิกษุเหลือเพียงน้องคนสุดท้องคือเลวตาพระสารีบุตรบอกแก่ภิกษุทั้งหลายไว้ว่าถ้าเลวตามาหาเพื่อขอบวชก็จงบวชให้เขาเพราะมารดาบิดาของผมเป็นมิจฉาทิฏฐิผมจึงเป็นทั้งแม่และพ่อของเขาครั้นเลวตาอายุเพียง7 ขวบมารดานางสาลีปรามณีบังคับให้เลวตามั่นหมายกับเด็กหญิงเด็กชายเลวตาได้ฟังคำของญาติเด็กหญิงอวยพรขณะทำการมงคลจุมมือเด็กทั้งสองลงในถาดน้ำว่าขอให้เจ้าจงเห็นธรรมที่ยายของเจ้าเห็นแล้วเจ้าจงมีชีวิตยืนเหมือนยายของเจ้านะเลวตาคิดว่ายายคนนั้นเห็นอะไรหนอจึงถามว่าคนไหนคือยายพวกญาติชี้ให้ดูคุณยายอายุ120 ปีมีลักษณะผมงอหนังเหี่ยวหลังโกงก็ถามว่าเด็กหญิงคนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นหรือญาติตอบว่าใช่แล้วเลวตาคิดว่าพวกพี่ๆของเราคงเห็นความชรานี้กระมังจึงออกบวชกันหมดพิธีเสร็จแล้วพวกญาติอุ้มเขานั่งในยานกับเด็กหญิงเขาออกอุบายขอไปปัสสาวะแล้วหนีไปไกลจนพบกับภิกษุประมาณ30 รูปในป่าบอกพวกท่านว่าเป็นน้องของพระสารีบุตรมาขอบวชภิกษุทั้งหลายจึงให้บรรพชาเป็นสามเณรพระสารีบุตรทราบว่าน้องชายบวชแล้วก็จะไปเยี่ยมพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราก็จะไปด้วยขอให้รอก่อนฝ่ายสามเณรเกรงว่าพวกญาติจะติดตามมาพบจึงเรียนกรรมฐานจากภิกษุแล้วไปอยู่ที่ป่าไม้ตะเคียนไม้สะแกไกลจากเดิม30 โยชน์ในระหว่างที่อยู่ในป่านั้น3 เดือนก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทา4พระพุทธเจ้าพระสารีบุตรและภิกษุ500 รูปเดินทางไกลผ่านป่าเส้นทางลัดโดยอาศัยบุญของพระศรีวลีเถระมีหมู่เทวดานำอาหารและน้ำมาถวายสมณเณรเลวตาเนรมิตพระกันทกุฏีเหลือที่อยู่เรือนยอด500 หลังให้ภิกษุทั้งหลายอาศัยระหว่างประทับอยู่นาน1 เดือนก็มีเทวดานำบิณฑบาตมาคอยบำรุงด้วยกำลังบุญของพระศิวลีภิกษุแก่2 รูปคุยกันว่าพระศาสดาเห็นแก่หน้าพระสารีบุตรจึงเสด็จมายังที่อยู่หรูหราเช่นนี้สมณเณรจะทำสมณธรรมในที่อยู่ใหญ่โตอย่างนี้ได้อย่างไรในวันที่เสด็จกลับพระพุทธเจ้า
จึงทรงทำให้ภิกษุทั้งสองรูปลืมกระปุกใส่น้ำมันและรองเท้าสามเณรคลายฤทธิ์ที่อยู่เหล่านั้นหายไปแล้วภิกษุทั้งสองนึกขึ้นได้ว่าลืมของกลับเข้าไปแต่ก็ไม่พบปลาสแกและพบสิ่งของเหล่านั้นห้อยอยู่ที่ต้นสแกนางวิสาขาถามภิกษุแก่ทั้งสองรูปที่ไปเยี่ยมสามเณรเลวตะว่าที่อยู่ของสามเณรเป็นอย่างไรบ้างทั้งสองตอบว่าไม่น่าลื่นลมเลยเป็นปลาสแกมีหนามขาวอย่างกับที่อยู่ของพวกเปรตต่อมานางถามภิกษุหนุ่มสองรูปที่ตามเสด็จไปด้วยว่าที่อยู่ของสามเณรเป็นอย่างไรพวกท่านตอบว่าไม่อาจจะพรรณนาได้เพราะงดงามมากรู้สึกเหมือนกับว่าที่อยู่นั้นเกิดจากฤทธิ์นางวิสาขาคิดว่าภิกษุสองกลุ่มตอบไม่เหมือนกันที่อยู่นั้นคงเกิดจากฤทธิ์เมื่อคลายฤทธิ์แล้วกลับไปเอาของจึงพบแต่ปลาสแกเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาสู่เรือนนางจึงทูลให้ทรงสดับและถามว่าที่อยู่นั้นเป็นอย่างไรกันแน่พระศาสดาตรัสว่าบ้านหรือป่าก็ตามพระอรหันต์อยู่ในที่ใดที่นั้นมีแต่ความลื่นลมแล้วตัดภาสิทธินี้คาเมวายติวลันเยนินเนวายติวาทะเลยัตถาอรหันโตวิหลันติตังภูมิลามเนยกังพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ในที่ใดคือจะในบ้านหรือว่าในป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มหรือว่าที่ดอนก็ตามสถานที่นั้นย่อมเป็นลมณียสถานพระอรหันต์อาศัยอยู่ในบ้านถึงไม่ได้กายวิเวกแต่ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอนเพราะแม้แต่อารมณ์อันเป็นทิพย์ก็ไม่ทำจิตของท่านให้หวั่นไหวได้ท่านอยู่ณที่ใดภูมิประเทศนั้นล้วนเป็นที่น่าลื่นลมพระเลวตาคติละวนิยาเป็นเอตทัคคาถืออยู่ป่าซึ่งพระวินัยกำหนดเขตป่าว่าคือสถานที่เว้นบ้านและเว้นที่ใกล้เคียงบ้านนั่นแหละเรียกว่าป่าส่วนเสนาสนะป่าพระวินัยกำหนดว่าอยู่ห่างจากเขตบ้าน500 ชั่วธนูภิกษุอยู่แล้วไปแสวงหาบิณฑบาตในเขตบ้านได้ไม่ยากนะและเสนาสนะชายบ้านก็คือสถานที่อยู่อาศัยใกล้หมู่บ้านหรือวัดบ้านซึ่งพระเลวตาไม่ได้อยู่ในเสนาสนะชายบ้านและไม่ได้อยู่ในเสนาสนะป่าด้วย